10 สัญญาณเตือนโรคอัลไซเมอร์ 1. ความจำแย่ลง 2. ลืมวันเวลา 3. นึกคำพูดไม่ออก 4. วางของผิดที่ 5. บุคลิกเปลี่ยนไป 6. ไม่สามารถทำสิ่งที่เป็นขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง 7. ลืมสถานที่ที่คุ้นเคย 8. อ่านหนังสือลำบาก 9. ตัดสินใจไม่ถูกต้อง 10. เก็บตัวไม่เข้าสังคมอย่าลืมเช็คกันนะคะว่าคุณกำลังเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าแล้วมาแจ้งผลกันนะ